การอ่านภาษาอังกฤษในระดับบัณฑิตศึกษาผู้เรียนจำเป็นต้องมีกลยุทธ์การอ่านที่หลากหลายสามารถดึงความรู้และประสบการณ์เดิมในการอ่านภาษาแม่มาใช้เพื่อรับมือเมื่อต้องอ่านบทความทางวิชาการที่เป็นภาษาอังกฤษบทคัดย่อจากงานวิจัยและตำราในสาขาต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะในบทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักและฝึกกลยุทธ์ก่อนการอ่านเพื่อช่วยเราให้มีสมาธิและสามารถดึงองค์ความรู้เดิมที่มีอยู่มาใช้ช่วยเราในการอ่านให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมาดูสิคะว่าผู้เรียนของเรามีกลยุทธ์ก่อนการอ่านทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวอย่างไรกันบ้างอะไรที่ทำให้ผู้เรียนในระดับบัณฑิตศึกษารู้สึกท้อแท้ใจเมื่อเริ่มต้นหยิบหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านคะก็สำหรับแพรนะคะเวลาเปิดหนังสืออ่านบทยาวๆหรือว่าเจอเซนเทนซ์ยากๆที่มีศัพท์ยากๆแพรก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มแปลจากตรงไหนก่อนดีมันจะมีพวก technical term ครับที่มันยากๆแล้วก็บางครั้งก็เปิด dictionary แล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับใช้ Google Translation ก็ยิ่งงงก็เลยต้องเดาเอาค่ะและเรามีวิธีจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรบ้างคะพอเปิด dictionary บ่อยๆมันก็ทำให้ผมเสียสมาธิครับก็จะเปิดเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเปิดเมื่อตอนเจอคำศัพท์นั้นบ่อยๆแล้วก็ยังไม่เข้าใจครับก็ในส่วนประโยคยาวๆหรือว่าประโยคที่ซับซ้อนมากๆเนี่ยแพรก็จะใช้หลักการเขียนมาช่วยเข้ามาทำให้ประโยคมันสั้นลงทำให้เราเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นค่ะเราควรรู้วัตถุประสงค์ในการอ่านแต่ละครั้งว่าเรากำลังอ่านอะไรเพื่ออะไรแล้วเรามีเวลามากแค่ไหนเราจะได้วางแผนในการอ่านให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะเก่งมากค่ะคราวนี้เรามาช่วยสรุปกันก่อนดีกว่านะคะว่าผู้เรียนมีกลยุทธ์การอ่านอย่างไรกันบ้างหากเราแบ่งกลยุทธ์การอ่านออกเป็น3ช่วงด้วยกันกลยุทธ์ก่อนการอ่านระหว่างการอ่านและหลังการอ่านเราจะมาเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์ก่อนการอ่านกันนะคะกลยุทธ์ก่อนการอ่านคืออะไรและก็มีความสำคัญอย่างไรและประกอบไปด้วยอะไร What is pre-reading strategy? Pre-reading strategy หรือกลยุทธ์ก่อนการอ่านคือวิธีการจัดการกับการอ่านของผู้อ่านเพื่อให้การอ่านนั้นบรรลุเป้าหมายตามที่ตนได้ตั้งไว้เมื่อผู้อ่านเลือกวิธีก่อนการอ่านที่ถูกต้องและเหมาะสมผู้อ่านจะได้รับการกระตุ้นให้นำความรู้เดิมประสบการณ์เดิมที่มีอยู่และจัดกรอบความคิดองค์ความรู้นั้นเพื่อนำมาช่วยในการอ่านอย่างเป็นระบบค่ะ Why is it important? กลยุทธ์ก่อนการอ่านมีความสำคัญมากต่อผู้อ่านมันจะช่วยกระตุ้นองค์ความรู้ความเข้าใจเดิมเพื่อนำมาช่วยในการอ่านครั้งใหม่ได้อย่างสำลิดผลช่วยให้ผู้อ่านอย่างมีสมาธิมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะสิ่งที่น่าท้าทายในการอ่านและมีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตนได้ด้วยค่ะ What are some useful pre-reading strategies? ก็ก่อนการอ่านนะคะแพรก็จะทำการระดมความคิดหรือ brainstorming หรือบางครั้งเนี่ยแพรก็จะ group discussion กับเพื่อนๆเอาความคิดเห็นต่างๆของเพื่อนๆเนี่ยมาลองคุยกันว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรถึงเรามีจุดประสงค์อะไรอยากให้เราได้รับรู้อะไรจากงานชิ้นนั้นของเขาค่ะก่อนการอ่านเราต้องรู้ก่อนว่าเราอ่านเรื่องอะไรอยู่อ่านไปเพื่ออะไรและบางครั้งเราต้องตั้งจุดประสงค์อย่างเช่นเราอาจจะอ่านไปเพื่อทำกรณีศึกษาอ่านไปทำวิจัยหรือทำเขียนสรุปครับกลยุทธ์ก่อนการอ่านนะคะขิมก็จะใช้ KWL strategy ค่ะขิมจะตั้งคำถามกับตัวเองก็คือ K นะคะคือ What did I know ขิมรู้อะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ W ก็คือ What do I want to learn ขิมอยากเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แล้วสุดท้ายค่ะ L What did I learn ขิมได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะก็พอแพรหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะคะสิ่งแรกเนี่ยที่แพรจะมองหาคือตัวช่วยที่แพรมองเห็นได้ค่ะก็อย่างเช่นพวกหัวข้อเรื่องตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเอนรูปภาพตารางหรือกราฟอะไรพวกนี้ค่ะมันทำให้แพรคิดได้หรือว่าคาดการได้ว่า
เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อ เนื้อหามันจะเป็นยังไง เทคนิคที่ผมใช้ประจำก็คือ skim and scan ครับมันจะทำให้เรารู้ได้ว่าเรื่องที่เราอ่านคือจะเกี่ยวกับอะไร และเป็นวิธีที่เร็วมากเลยครับ เอาละค่ะ เก่งมากเลย เมื่อสักครู่เราได้แลกเปลี่ยนกลยุทธ์ก่อนการอ่านกันหลากหลายรูปแบบกันแล้ว คราวนี้เรามาดูกลยุทธ์ระหว่างการอ่านกันบ้างนะคะ